มีคำถามมาเยอะนะครับว่ากล้องบันทึกสำหรับรถตู้ทึบตัวเนี้ยกลางคืนภาพชัดไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองกันนะครับว่ากลางคืนชัดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูฟุตเทจกัน